เข้าหนีน้ำค่ะขาวไปหมดแล้วน้ำแล้วข้าวโพดปลูกไว้นู่นเกลือเต็มใบเกลือแต่ยอดถ้าน้ำลงเร็วน่าจะได้เกี่ยวอยู่ว่าน่าจะบานเน่าเป็นไปได้สุดละนู่นเป็นแถวอยู่นู่นข้าวโพดกำลังจะแก่เลยน้ำเข้านี่แม่น้ำประสักล้นเข้าหมดแล้วตรงนี้ก็ขึ้นมาเต็มแล้วโอ้ยตอนนี้ก็ตกอยู่ฝนตกปล่อยๆอยู่ขาวไปหมดอะน้ำนี่ก็ค่ำแล้วฝนก็ตกอยู่5 โมง6 โมงแล้วเนี่ยน้ำท่วมหมดแล้วข้าวได้ลงทุนใหม่อีกไปบ้านเรา